ยินดีต้อนรับพบกับอโศกาบาร์พิศวงผมแอสวิกครับคุณลูกค้าเคยคิดอยากจะเห็นหน้าเนื้อคู่ในอนาคตของตนเองบ้างไหมนะครับมันมีพิธีกรรมหรือการละเล่นชนิดหนึ่งที่ว่ากันว่าสามารถทำแบบนั้นได้แต่ผลลัพธ์ของมันจะเป็นอย่างที่หวังหรือเปล่าเนี่ยมาลองฟังกันกับ Bloody Mary ครับ เริ่มต้นที่นักเรียน3คนที่เป็นเพื่อนกันแอบอยู่ที่ห้องน้ำของโรงเรียนในยามค่ำคืนเพื่อที่จะมาทำการอัญเชิญวิญญาณของ Bloody Mary ออกมาเราจะทำกันอย่างนี้จริงๆหรอมารีพยายามทักท้วงเพื่อนๆของเธอแต่คนที่เหลือก็พยายามโน้มน้าวแอนเพื่อนของเธอก็บอกว่าพิธีกรรมนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราได้เห็นเนื้อคู่ของเราในอนาคตก็ได้นะส่วนเจมส์ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกจริงจังอะไรคงคิดว่ามันน่าจะเป็นพิธีกรรมที่ทำเล่นกันขำๆซะมากกว่าทีเนี้ยทั้ง3คนเนี่ยก็เริ่มช่วยกันจุดเทียนแล้วไปยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องน้ำของโรงเรียนหลังจากนั้นก็ต้องท่อง Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary 3 ครั้งพร้อมกันตามที่ได้ยินมาหลังจากรอกันไปสักพักอย่างไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายจนพวกเธอก็จะชวนกันกลับอยู่แล้วทันใดนั้นน่ะมารีก็เห็นภาพหญิงสาวในชุดโบราณเปื้อนเลือดท่าทางน่ากลัวค่อยๆโผล่ขึ้นมาในกระจกแล้วหลังจากนั้นก็พุ่งเข้าทำร้ายเพื่อนๆของเธอมารีตกใจเป็นอย่างมากเธอกรีดร้องออกมาแต่เมื่อเธอหันมามองพวกเพื่อนๆนอกกระจกเธอก็เห็นว่าทุกคนยังคงปกติดีไม่ได้โดนทำร้ายแต่อย่างใดเพียงแต่ก็มีท่าทีที่หวาดกลัวไม่ต่างกันกับเธอทีนี้ทั้ง3คนก็เข้าใจกันในทันทีเลยว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะเห็นประสบการณ์เดียวกันแน่นอนหลังจากนั้นจึงรีบวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตแต่ระหว่างทางไม่ว่าจะเห็นกระจกบานไหนพวกเธอก็ยังคงพบเจอกับภาพอันโหดร้ายของหญิงสาวที่น่ากลัวคนเดิมตามหลอกหลอนอยู่ไม่ห่างหลังจากตั้งสติกันได้ทั้ง3คนตกลงกันว่าจะแยกย้ายกลับไปที่บ้านของตนเองและข่มตานอนหลับให้พ้นคืนนี้กันไปหลังจากนั้นในอีกหลายวันต่อมาพวกเขาทั้ง3คนก็ยังต้องเผชิญกับชะตากรรมเดิมๆทุกครั้งที่ส่องกระจกก็ยังเห็น Bloody Mary ออกมาตามหลอกหลอนและแสดงท่าทีที่น่าหวาดกลัวบ้างก็ทำร้ายคนสำคัญของพวกเธอให้ดูไม่ว่าจะเป็นเพื่อนทั้งพ่อทั้งแม่ของพวกเขาหรือจะเป็นแค่คนผ่านทางไปมาที่ได้พบเห็นกันในกระจกจนทำให้ทั้ง3คนต้องพยายามหลบเลี่ยงกระจกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จะข่มตานอนก็ไม่ค่อยจะเพียงพอสุขภาพก็เริ่มทรุดโทรมลงทุกวันท่าทีเนี่ยก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วเหตุการณ์ก็ดำเนินอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งมารีกับเจมส์ก็ได้พบว่าแอนเพื่อนสาวของเธอไม่ได้มาโรงเรียนแต่พอคิดไปแล้วจากสภาพของตัวเองทั้งคู่ก็ไม่ได้แปลกใจมากนักคงจะไม่ไหวแหละทั้งคู่จึงได้นัดแนะกันเพื่อที่จะไปเยี่ยมเพื่อนในตอนเย็นหลังจากเลิกเรียนทีนี้เมื่อตกเย็นทั้ง2คนก็ไปหาแอนที่บ้านแต่แล้วทั้งคู่กลับได้พบกับภาพที่ค่อนข้างแปลกประหลาดเพราะสิ่งที่เห็นคือแอนนั้นนั่งจ้องกระจกอยู่ภายในห้องนอนของตนเองอย่างไม่วางตาทั้งที่ทั้งคู่เนี่ยพยายามหลบเลี่ยงกระจกกันขนาดนี้แต่แอนกลับไม่ได้ทำอย่างนั้นและสภาพของเธอนั้นดูแย่เป็นอย่างมากมีน้ำตาไหลเกระกรังใบหน้าทั่วไปหมดเลยทันใดนั้นแอนก็รู้สึกตัวว่าเพื่อนทั้ง2คนของเธอได้แวะมาหาสิ่งที่เธอทำคือยิ้มทั้งน้ำตาและพูดขึ้นว่านึงผีตัวนี้มันทำร้ายเธออีกแล้วมันทำร้ายพวกเธออีกแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วหลังพูดจบเธอก็ทำการควักลูกตาของตัวเองออกมาทั้ง2คนเห็นดังนั้นก็กรีดร้องแน่นอนเป็นใครก็ต้องตกใจจนทำให้พ่อแม่ของแอนรีบขึ้นมาหาแล้วตอนนี้ด้วยความลนลานจนทำอะไรไม่ถูกทั้งคู่เองก็อาศัยจังหวะนี้หนีออกมาสภาพของทั้งเจมส์และมารีเองจริงๆก็ต่างเกือบจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันแต่ทันใดนั้นเจมส์ก็ทำท่าเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้เหตุการณ์ทั้งหมดนี่มันเป็นเพราะเราทำพิธีบ้าๆนั่นกับกระจกบานนั้นอย่างนั้นเหรอหรือว่าเราควรพังกระจกบานนั้นทิ้งซะเพื่อจะทำลายคำสาปนั้นได้เมื่อได้ยินดังนั้นมารีเองก็เห็นด้วยคงจะเป็นเพราะว่าเธอเองก็มองไม่เห็นหนทางอื่นแล้วเช่นกันตกดึกคืนนั้นทั้งคู่จึงแอบย่องกลับเข้าไปที่ห้องน้ำเจ้ากรรมกับกระจกบานเดิมที่โรงเรียนเมื่อมองไปดูที่กระจกหญิงสาวคนเดิมก็โผล่ออกมาทำท่าน่ากลัวข่มขู่ใส่พวกเธอแต่กับเจมส์เขาคงเหลืออดแล้วเสียงกระจกแตกร้าวเมื่อชายหนุ่มกลั้นใจนำก้อนหินที่ถือมาด้วยปาใส่กระจกหญิงสาวท่าทางน่ากลัวที่อยู่ในนั้นแสดงท่าทีกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจนเห็นได้ชัดทั้งคู่มั่นใจในทันทีว่ามันได้ผลจึงกระหน่ำฟาดตีกระจกที่เหลืออยู่เสียงกรีดร้องของ Bloody Mary ก็ดังโหยหวนไปทั่วเลย
สุดท้ายเมื่อกระจกบานนั้นแตกจนหมดไม่เหลือชิ้นดี เสียงคร่ำครวญของผีร้ายก็ค่อยๆเงียบจางหายไปด้วย ทุกอย่างเริ่มดูสงบลงหลังจากที่หายเหนื่อยมารีก็ควักกระจกพับของเธอขึ้นมาส่องดูเจมส์ตกใจว่าเธอทำอะไรอยู่แต่หลังจากที่มองดูภาพในกระจกนั้นสิ่งที่แสดงออกมาดูปกติดีทุกอย่างมันมีเพียงใบหน้าของพวกเขา2 คนเท่านั้นไม่มีภาพของผีร้ายมารบกวน มันจบแล้วจริงๆใช่ไหม เจมส์รำพึงทั้ง2 คนดีใจมากสวมกอดกันร้องไห้ไปพลางยิ้มไปพลางอย่างมีความสุขมารีเองก็คิดว่าเมื่อเหตุการณ์ได้จบลงดังนี้แล้วคงจะกลับไปมีความสุขกับเพื่อนๆของเธอได้ดังเก่าถึงแม้จะมีเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับแอนแต่อย่างไรชีวิตก็คงต้องเดินต่อไปเธอคงจะพยายามดูแลแอนกันให้ดีที่สุดแต่แล้วเมื่อมารีหันกลับขึ้นไปมองตรงที่เคยเป็นกระจกบานที่พวกเธอได้พังลงไปนั้นก็กลับพบว่าได้เห็นกระจกบานนั้นยังติดอยู่ที่ผนังดังเดิมเรื่องอะไรกันเนี่ยเธอตกใจมากและภาพในกระจกก็ปรากฏเป็น Bloody Mary สยะยิ้มให้เธอเห็นอยู่ดีๆภาพความทรงจำต่างๆในกระจกก็ย้อนกลับมาอีกครั้งสิ่งที่เธอกลับมาเห็นในตอนนี้คือเป็นเธอกับเจมส์ยังคงยืนอยู่ในห้องนอนของแอนเหมือนเมื่อตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งและภาพที่เธอกำลังเห็นเนี่ยคือเป็นตอนที่เพื่อนของเธอนั้นกำลังควักลูกตาของตัวเองออกมาเพราะความทนไม่ไหวหรือว่าทั้งหมดเป็นเพียงภาพหลอนในกระจกที่ Bloody Mary แสดงให้เธอเห็นนั่นเองนี่สินะที่เรียกว่าผีหลอกขณะที่มารีกำลังตกใจอยู่นั้นเธอก็หันไปเห็นเจมส์ที่พยายามควักลูกตาของตนเองออกมาอีกคนหนึ่งเหมือนกันเป็นภาพที่น่าสยดสยองมากเขาคงจะไม่ไหวแล้วมารีเองก็ตระหนักได้แล้วว่าเธอคงไม่มีทางที่จะหนีพ้นคำสาปของ Bloody Mary ช่างเป็นการละเล่นที่ค่อนข้างอันตรายจริงๆเลยนะครับเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างกับรสชาติของเครื่องดื่มในวันนี้เอาล่ะถ้าชอบก็ช่วยกรุณาติดตามบาร์ของเราหรือจะนำเรื่องราวไปแชร์ให้คนที่รู้จักฟังเขาก็อาจจะมีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมเยียนที่บาร์ของเราบ้างจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับอย่างไรวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วไว้พบกันใหม่นะครับคุณลูกค้า ล้มแบบนี้มันดูเจ็บหรือยังนะอาจจะยังดูเจ็บไม่พอรออีกทีแล้วกันนะ